สวัสดีค่ะวันนี้อยากพาทุกคนมาดูโปรเจกต์ที่ปาล์มเพิ่งแก้ปัญหาชีวิตด้วย 3D Printer ค่ะคือหลังจากคลิปที่แล้วที่เราประกอบตู้ระบายกลิ่นไปเนี่ยมันก็จะมีท่อที่ต่อออกมาซึ่งท่อนี้เราจะต้องเอาไปวางไว้ที่ขอบหน้าต่างเพื่อให้มันพัดกลิ่นออกไปนะแต่ทุกครั้งเนี่ยเวลาลมมันพัดเนี่ยปลายท่อมันก็จะแบบมีการขยับย้ายซึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากให้ท่อเนี่ยมันอยู่แบบมั่นคงหน่อยเราก็เลยเกิดไอเดียว่าออกแบบตัว housing ที่สามารถเอาปลายท่อนะคะไปเสียบพร้อมกับติดตั้งอยู่ที่หน้าต่างและใส่พัดลมเข้าไปเพื่อเป่ากลิ่นให้มันออกไปจากตัวบ้านค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพ visualization ที่ปาล์มออกแบบในโปรแกรม Blender ค่ะคือปาล์มก็ทำ CG มานานนะคะแต่ว่าโปรดักต์สุดท้ายที่ปาล์มทำมันก็คืออยู่ในดิจิตอลเป็นหนังเป็นแอนิเมชันมันไม่เคยออกมาเป็นของที่มันจับต้องได้จริงๆอ่ะพอดีเรามีพี่ที่รู้จักที่ทำงานด้าน Industrial Design ก็เลยโทรไปปรึกษานะคะพอโทรเข้าไปปรึกษาพี่เขานะคะเขาก็อยากให้เราออกแบบตัว housing ก่อนปาล์มก็ไปปั้นใน Blender เลยค่ะเพื่อที่จะแสดงฟีเจอร์และก็ความต้องการของโมเดลเนี่ยให้พี่เขาดูว่าปาล์มต้องการแบบไหนแต่การปั้นใน Blender นะคะมันจะมีความยืดหยุ่นกับ Visual Effects กับ Animation มากกว่าการทำ 3D Print หรือว่าทำ Prototype ค่ะพี่เขาก็เลยแนะนำให้ปาล์มใช้โปรแกรม SolidWorks ในการปั้นค่ะทีนี้เพื่อนๆสงสัยไหมว่าการขึ้นโมเดลแบบไหนที่มันเหมาะกับงาน 3D Print คือหลักๆแล้วที่ปาล์มเคยเห็นมานะคะที่นิยมกันเนี่ยมีอยู่4ประเภทด้วยกันประเภทแรกก็คือ Polygon Modeling ค่ะเราจะเห็นงานแบบนี้ในเกม Animation Visual Effects นะคะอันที่2ก็คือ Procedural Modeling Procedural Modeling มันคือการเรียงลำดับสั่งให้ปั้นตามลำดับตามคำสั่งของโหนดเป็นโหนดไปนะคะอันที่3ก็คือ Sculpting คล้ายๆกับการปั้นดินน้ำมันค่ะถ้าเกิดว่าใครทำตัวการ์ตูนหรือทำคาแรคเตอร์เนี่ยจะชอบมากเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบอิสระเราเริ่มจากก้อนดินกลมๆแล้วก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆตัดค่อยๆทำรูปทรงนะคะอันที่4ก็คือ Parametric Modeling ค่ะอันนี้ก็คือการปั้นรูปทรงด้วยค่าเราจะต้องใส่ค่าที่เป็นตัวเลขเข้าไปอย่างเช่นเราอยากให้ทำกล่องกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่เราจะต้องมีค่าตัวเลขนั้นหมดเลยซึ่งอันนี้เนี่ยจะเหมาะกับงานออกแบบทางวิศวกรรมหรือว่าทาง Product ค่ะทีนี้ถ้าพูดถึงงาน 3D ที่ปาล์มจะทำเนี่ยแบบ 3D Printing เนี่ยก็คือการปั้นแบบ Parametric เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วจากนี้ปาล์มก็โอเคปาล์มจะต้องเรียนSolidWorks หรือไม่ก็ Fusion สำหรับโปรเจกต์นี้แต่ก่อนที่ปาล์มจะไปขึ้นโมเดลเนี่ยปาล์มก็ต้องมีค่าของ Object ความเป็นจริงก่อนว่าพัดลมที่ปาล์มจะเอาไปใส่เนี่ยมันกว้างเท่าไหร่หนาเท่าไหร่แล้วก็ขอบของพัดลมเนี่ยเพื่อให้มันพอดีกันกับ housing เนี่ยปาล์มต้องวัดยังไงใช่ปะอุปกรณ์ที่ปาล์มใช้ก็มี3อย่างด้วยกันค่ะก็คือนี่ตลับเมตรตัววัด radius ก็คือวัดองศานะคะอันนี้มันมีชุดปริ้นใน MakerWorld ที่เราสามารถไปเซิร์ชได้เลยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือคาลิเปอร์ค่ะตัวนี้ก็จะวัดได้แบบดิจิตอลแล้วก็แบบอนาล็อกเลยเวลาวัดความหนาเราก็จะสามารถได้ค่าที่แม่นยำแล้วเอาค่านี้ไปใส่ในโปรแกรมค่ะมันก็ต้องวัดองค์ประกอบทุกอย่างที่จะเอาตัว housing ไปใส่อย่างเช่นขอบหน้าต่างความลึกการประกอบของหน้าต่างขอบบนขอบล่างอะไรเงี้ยก็คือต้องวัดให้ครบนะคะพอเข้าไปในโปรแกรม SolidWorks อันแรกที่เราต้องทำก่อนก็คือปั้นพัดลมแล้วก็ปั้นหน้าต่างค่ะรุ่นพี่ที่เป็น Industrial Designer นะคะเขาก็เดโมการปั้นหน้าต่างในโปรแกรม SolidWorks ให้ปาล์มค่ะเพื่อที่จะได้รู้ว่าตัว housing เนี่ยมันจะวางอยู่ตรงหน้าต่างนี้ได้จริงไหมนะคะโดยที่ใช้อุปกรณ์การวัดทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทำให้ออกมาเป็นรูปแบบ3มิติค่ะซึ่งพอปั้นกรอบหน้าต่างเสร็จแล้วนะคะก็จะเริ่มปั้น housing ค่ะซึ่งตอนแรกพัดลมที่ซื้อมาก็คือขนาด12คูณ12เซนติเมตรก็คิดว่า housing น่าจะใหญ่กว่านิดนึงประมาณ13คูณ13เซนติเมตรแต่
พอเราทำ 3D Printing อะค่ะตัว Infill มันไม่ได้แข็งแรงมากพอที่จะโฮน้ำหนักทุกอย่างได้ก็เลยขยายกลายเป็น 15x15 เซนติเมตรค่ะส่วนปั๊มนั้นก็คือโมเดลพัดลมค่ะเพื่อให้เจาะช่องเอาพัดลมไปใส่ได้อย่างพอดีค่ะพอมีการใส่พัดลมเข้าไปนะคะมันก็ต้องแยกออกเป็น2ชิ้นก็คือตัว housing กับตัวที่เอาท่อไปเสียบใช่ไหมคะมันก็เลยต้องดีไซน์ระบบล็อกค่ะเพื่อจะได้รู้ว่ามันสามารถล็อกได้จริงไหมแล้วก็อันนี้คือโมเดลเวอร์ชันแรกค่ะคือรอบแรกนะคะที่ปั๊มปริ้นออกมาเนี่ยปั๊มก็ปริ้นตัว housing นี่แหละแต่ยังไม่ใช่เป็นตัวที่เอามาเสียบเอาท่อมาเสียบนะก็คือได้ออกมาเป็นแบบนี้ก็จะแบบเหลี่ยมมากเลยไม่ได้แต่งอะไรให้มันดูมนดูสวยงามสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีระบบล็อกที่เทสไปก็คือระบบตรงนี้แต่เรารู้สึกว่าระบบตัวล็อกตรงนี้มันดูไม่ค่อยเรียบไม่ค่อยน่ารักก็เลยเปลี่ยนระบบล็อกนะคะตัวนี้เนี่ยปริ้นออกมาเนี่ยความกว้างของขอบหน้าต่างข้างนอกนะคะไปจนถึงมุ้งลวดเนี่ยที่ปาล์มวัดได้คือ10เซนแต่ตอนปาล์มออกแบบก็คือลืมดูนะคะตรงนี้ได้มา11เซนมันก็เลยชนกับมุ้งลวดก็เลยใช้ไม่ได้ค่ะตัวนี้ก็เลยเก็บไว้นะคะเป็นที่วางปากกาเป็นที่วางอะไรไปก่อนทีนี้เราก็เลยต้องกลับมารีดีไซน์อีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อให้มันเล็กลงแล้วก็ให้มันดูน่ารักมากขึ้นเอาละค่ะทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าไปที่โปรแกรม SolidWorks อีกแล้วนะคะรอบนี้เนี่ยปาล์มปรับองศาให้มันเฉียงมากขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้มันไปชนกับมุ้งลวดนะคะแล้วก็เพิ่มความโค้งมนของโมเดลเพื่อให้มันดูน่ารักมากขึ้นให้เข้ากับมูดในบ้านหน่อยนะคะเสร็จแล้วปาล์มก็เปลี่ยนระบบล็อกค่ะจากตอนแรกที่เป็นแบบใส่เข้าไปทางด้านหลังใช่ไหมคะตอนนี้ปาล์มเปลี่ยนเป็นล็อกแบบสไลด์แทนนะคะซึ่งจะต้องใช้การ modify เปลี่ยนฟีเจอร์ใน SolidWorks ค่ะหลังจากนั้นนะคะปั๊มก็ export ไฟล์ออกมาเป็น .stl ค่ะเพื่อเข้าไปที่โปรแกรม Bamboo Studio แล้วก็สั่งปริ้นทีนี้ปั๊มก็ export มาทั้ง2อันเลยค่ะทั้งที่เป็นตัว housing แล้วก็เป็นตัวที่เสียบสายท่อนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะหมุนองศาให้มันปริ้นได้อย่างเหมาะสมเพื่อที่จะให้โมเดลมันไม่ล้มตอนปริ้นนะคะอันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยค่ะเป็นตัวโมเดลที่เวอร์ชัน2ค่ะมันยังไม่จบแค่นี้เลยสิคะก็คือว่าโมเดลที่ปริ้นมานะคะมันแน่นเกินไปค่ะตรงกลางนะคะมันชิดกับตรงขอบตัว housing มากมันไม่สามารถที่จะเลื่อนผ่านได้แบบสบายๆเลยค่ะปาล์มเลยจะต้องทุบค่ะทุบไปแบบเบาๆก็กลัวพลาสติกจะแตกเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะไหนๆก็ปริ้นมาแล้วก็ค่อยๆทุบนะคะจนสุดท้ายมันก็เป๊ะพอดีเลยค่ะและนี่ก็คือหน้าตาไฟนอลของโปรดักต์ที่ปาล์มออกแบบแล้วก็ปริ้นค่ะแต่ปัญหาก็คือตัวท่อ80เซนเนี่ยมันแน่นจนเกินไปค่ะเนื่องจากว่าตัวโมเดลท่อของจริงเนี่ยมันเล็กกว่านั้นนิดนึงค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะสามารถใช้งานได้อยู่ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะสำหรับการติดตั้ง housing แล้วก็ที่เสียบท่อแต่ว่ามันยังไม่จบแค่นี้เลยสิคะเพราะว่ามันจะต้องมีที่ปิดลมนะคะปิดช่องลมนี้อีกปาล์มก็เลยต้องกลับเข้าไปในโปรแกรม SolidWorks แล้วก็ดีไซน์ตัวที่ปิดลมนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยจะปริ้นให้เป็นแผ่นพลาสติกอย่างเดียวเลยนะคะแต่ก็นึกขึ้นได้ว่าถ้าหากว่ามีการย้ายบ้านในอนาคตเนี่ยมันก็จะไม่ยืดหยุ่นพอก็เลยทำเป็นขาล็อก2ข้างนะคะแล้วก็ใช้ฟีเจอร์บอร์ดเนี่ยไปบล็อกลมแทนค่ะก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
Yeah.นี่แหละค่ะก็จะเป็นโปรเจกต์เล็กๆที่ดูเหมือนจะง่าย แต่เอาเข้าจริงอะตอนทำงานตอนแก้ปัญหาก็ไม่ได้ง่ายเลยนะแต่พอทำสำเร็จแล้วอะแล้วมันใช้งานได้จริงอะเรารู้สึกแบบเราภูมิใจมากนะเพราะว่านี่คือโมเดลอันแรกที่เราคิดแล้วก็ออกแบบแล้วก็ทำมันขึ้นมาแล้วก็จับต้องได้ในโลกจริงคือมันรู้สึกไม่รู้อะมันพูดไม่ถูกอนาคตเราก็อาจจะแบบแก้ปัญหาชีวิตตัวเองไปเรื่อยๆด้วยการคิดแล้วก็ออกแบบแล้วก็ปริ้นออกมาใช้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีแบบฟีลลิ่งแบบนี้หรือเปล่านะตอนที่ทำออกมาแล้วมันใช้งานได้คือโปรเจกต์นี้ปั๊มก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากตั้งแต่การต้องคิดถึงอ็อบเจกต์ในโลกจริงๆใช่ไหมแล้วก็เอาไปปั้นในคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นวิธีปั้นที่ปั๊มไม่เคยปั้นในชีวิตเลยคือปั๊มก็ทำ CG ปั๊มก็ทำแต่ procedural เนาะแล้วก็ polygon แล้วก็ sculpt นิดหน่อยแต่ parametric อ่ะไม่เคยเลยในชีวิตนะคะอันนี้ครั้งแรกมันก็จะเครียดตอนที่เราแบบเรียนโปรแกรมด้วยอะว่าแบบลองผิดลองถูกโปรแกรมขึ้น error แก้ยังไงอะไรเงี้ยคือมันเปิดโลกของการคิดไปทุกอย่างเลยต้องทิ้งหมดไม่ใช่ว่าทิ้งหมดอ่ะก็คือทฤษฎีบางอย่างในโพลีกอนที่เราใช้ก็ใช้ไม่ได้ในโลกของพาราเมตริกเอาไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ยปั๊มก็จะมาแชร์วิธีการปั้นแบบพาราเมตริกนะคะใครที่กำลังสนใจงาน 3D Printer อยู่นะคะหรือว่าอยากทำของใช้เองอยากทำของขายเนี่ยปั๊มบอกเลยว่ามันสนุกมากคือมันจะรู้สึกติดอะที่แบบเราทำของได้แล้วชิ้นหนึ่งเราอยากทำของชิ้นต่อๆไปอยากถ่ายวิดีโออยากถ่ายไทม์แลปอยากถ่ายโปรเซสอะไรเงี้ยคือปั๊มไม่รู้ว่าทุกคนเป็นแบบนี้หรือเปล่านะก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่าคุณแบบทำอะไรบ้างแล้วก็แบบมาแชร์ประสบการณ์กันหรือว่าถ้าใครอยากเรียนรู้ 3D Print ไปด้วยกันเนี่ยก็ติดตามกันไว้นะคะปั๊มก็อยากจะทำเรื่อยๆเพราะว่ามันก็จะมีของหลายอย่างที่ปั๊มคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ได้อีกนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ